ทุกคนครับลองนึกภาพตามนะคุณเดินอยู่กลางทะเลทรายที่แห้งแล้งสุดๆจู่ๆก็เจอรูปนกฮัมมิงเบิร์ดตัวใหญ่กว่าสนามฟุตบอลแล้วก็เส้นตรงที่ยาวเหยียดไปเป็นกิโลกิโลแล้วที่เด็ดคือถ้าเรายืนบนพื้นธรรมดาเราจะมองไม่ออกเลยนะคะว่ามันคือรูปอะไรต้องมองจากบนฟ้าเท่านั้นถึงจะเห็นค่ะใช่ครับแล้วคนเมื่อ 2,000 ปีก่อนที่ไม่มีเครื่องบินไม่มีโดรนเขาวาดของพวกนี้ให้เป๊ะได้ยังไงมันก็เลยเกิดทฤษฎีสุดกาวที่ดังไปทั่วโลกไงคะที่บอกว่าเฮ้ยหรือนี่มันลานจอดยานเอเลี่ยนวันนี้ Zero to Know จะพาไปไขปริศนาลายเส้นนาสกากันครับปูพื้นก่อนค่ะลายเส้นนาสกาอยู่ในทะเลทรายประเทศเปรูกินพื้นที่กว่า450ตารางกิโลเมตรมีเส้นตรงกว่า800เส้นแล้วก็รูปสัตว์รูปพืชอีกกว่า70รูปสร้างกันช่วง500ปีก่อนคริสตกาลถึงคศ500ค่ะคำถามแรกที่ทุกคนคิดเลยคือทำได้ไงเนี่ยแต่จริงๆแล้วความลับมันคือเรขาคณิตพื้นฐานล้วนๆเลยครับคือผิวดินตรงนั้นมันมีหินกรวดสีน้ำตาลแดงปกคลุมอยู่ชาวนาสกาก็แค่ขูดหินสีแคบออกไปลึกแค่ประมาณ 10-15 เซนติเมตรเองเพราะขูดปุ๊บดินสีอ่อนข้างใต้ก็โผล่ขึ้นมาเกิดเป็นสีตัดกันชัดเป๊ะเลยค่ะส่วนความแม่นยำเขาใช้วิธีปักหลักเสาไม้แล้วขึงเชือกเพื่อตีเส้นตรงยาวๆถ้าจะทำก้นหอยก็ปักหมุดตรงกลางผูกเชือกแล้วเดินวนออกไปแล้วก็มีนักวิจัยชื่อโจนิเคลลองทำจริงเลยนะคะใช้แค่ไม้เชือกกับคนงานกลุ่มเล็กๆสรุปสร้างรูปนกยักษ์ได้เป๊ะภายในไม่กี่วันโดยไม่ต้องพึ่งเอเลี่ยนสักนิดแถมทะยานอวกาศมาลงจอดจริงดินมันนิ่มมากพื้นต้องยุบเป็นหลุมเบลเลอร์ไปแล้วครับไม่ใช่แค่รอยขูดตื้นๆแบบนี้ทีนี้ทำไปทำไมล่ะคะตอนแรกมีคนเสนอว่ามันคือปฏิทินดาราศาสตร์ยักษ์เอาไว้ดูดวงดาวแต่พอเอาคอมพิวเตอร์มาคำนวณเส้นที่ตรงกับดวงดาวจริงๆมันน้อยมากครับทฤษฎีนี้เลยตกไปแล้วคำตอบหลักจริงๆมันอยู่ที่น้ำครับใช่เลยค่ะอย่าลืมว่านี่คือทะเลทรายที่ฝนตกน้อยกว่า1 นิ้วต่อปีทฤษฎีที่ยอมรับกันตอนนี้บอกว่าลายเส้นพวกนี้คือเส้นทางพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับน้ำและความอุดมสมบูรณ์ค่ะรูปสัตว์ก็ไม่ได้วาดเอาสวยนะครับมันมีความหมายหมดอย่างแมงมุมคือสัญลักษณ์ของฝนพอแมงมุมโผล่ก็แปลว่าพายุฝนกำลังจะมาแล้วที่น่าทึ่งสุดคือเขามีระบบหาน้ำในทะเลทรายชื่อปูกิโอสเป็นอุโมงค์น้ำใต้ดินมีปล่องเกลียวหมุนวนไว้รับน้ำและดูดลมดันน้ำให้ไหลเวียนโคตรวิศวกรเลยค่ะตัดมาที่ยุคนี้บ้างทีมวิจัยจากญี่ปุ่นร่วมกับ IBM เอา AI กับโดรนมาสแกนปรากฏว่าภายในแค่6เดือน AI เจอลายเส้นใหม่เพิ่มขึ้นถึง303รูปแบบเลยครับแล้วหลายคนคงสงสัยขูดดินตื้นแค่นั้นทำไมอยู่รอดมาได้ตั้ง 2,000 ปีเพราะที่นั่นมันแห้งจัดลมสงบแล้วดินก็ยังมีปูนขาวที่จับตัวเป็นเปลือกแข็งเคลือบเผียวไว้เหมือนกาวธรรมชาติค่ะแต่น่าเศร้าตรงที่ธรรมชาติรักษามาได้ 2,000 ปีกลับกำลังจะพังเพราะน้ำมือมนุษย์ปี 2014 เคยมีคนลักลอบเข้าไปเหยียบจนทิ้งรอยพังยับปี 2018 ก็มีรถบรรทุกหลงทางขับทับลายเส้นพังไป3เส้นที่ช็อกสุดคือช่วงปี 2024 ถึง 2025 รัฐบาลเปรูเคยมติลดพื้นที่อนุรักษ์ลงถึง 42% เพื่อเปิดทางให้เมืองแร่โชคดีที่ยูเนสโกและคนทั่วโลกกดดันหนักมากจนรัฐบาลต้องยอมถอนมติคืนพื้นที่คุ้มครองกลับมาเท่าเดิมครับสรุปนะคะเส้นนัสก็ไม่ใช่ที่จอดยานเอเลี่ยนแต่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความอัจฉริยะของมนุษย์เรานี่แหละค่ะในการเอาตัวรอดและเคารพธรรมชาติในที่ที่โหดร้ายที่สุดค่ะคำถามสำคัญวันนี้อาจไม่ใช่พวกเขาสร้างมันได้ยังไงแต่เป็นพวกเราจะรักษามรดกนี้ไว้ได้ยังไงต่างหากครับถ้าคุณชอบเรื่องสนุกๆได้สาระแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป